สดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องยูทูบเจมส์สายชิวนะครับพามาชมสิทธิ์เจริญการช่าง2018เสียงเทอร์โบหวานๆเลยลงแป๊บเดียวครับ2 คันเสร็จแล้วครับเสียงเทอร์โบโหดๆเลยลง2 คันกับนะครับอยู่โน่นอีกคันหนึ่งวรพจน์การช่างอยู่ไกลนะครับเนี่ยเล่นซะเย็นเลยครับ5 โมงเย็นแล้วครับคันนี้ที่ไปรีวิวที่คลองเปรมนะครับเนี่ยที่ดึงปานเจริญคันนี้แล้วครับแรงจัดแต่คนขับน่าจะเป็นลูกน้องอีกคนนะคนนี้น่าจะเป็นเจ้าของวันนี้อยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับเขตติดต่ออยุธยา
ต้นข้าวหนามากครับแปลงนี้แต่ว่ารวงเล็กข้าวหนาน่าจะหวานหนานะครับวันนี้ก็พามาชมสิทธิ์เจริญกับวรพจน์การช่างนะครับดันแป๊บเดียวครับข้าวโพลแล้วครับเนี่ยข้าวโพลเต็มแล้วครับน่าจะอัดเต็มกล่องครับไปนะครับน่าจะพอแล้วครับเต็มอุ้มแล้วครับเดี๋ยวเอาข้าวไปปล่อยสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เจมส์สายชิวไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าไปชมวรพจน์กันครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ